ในบทนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการใส่ Sound Effect นะครับแล้วก็ไปที่ตัว Explorer นะครับแล้วก็เลือก Sound Effect นะครับอันนี้พอดีลูกสาวผมสอนให้พูดแพรพิมพ์ Channel มาแล้วค่ะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาพูดได้แค่แพรพิมพ์ค่ะอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะใส่ Sound Effect ที่มันดูตลกหน่อยก็ผมเลือกอันนี้นะครับมาใส่ก็เอามาวางแนะนำว่าในการวางนะครับก็วางไว้อีกเลเยอร์เลยเมื่อกี้มันไม่ขึ้นก็ถึงมาใส่ใหม่ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับก็เลือกตำแหน่งดูแล้วก็ลองฟังดูนะครับว่ามันตรงไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่า Sound Effect มันดังก็เบาเสียงครับอย่าก็เหมือนเดิมครับ Volume ก็กด V เนี่ยนะครับแล้วก็ลองฟังดูอะไรแบบนี้นะครับบทนี้ก็พูดถึงเรื่องการใส่ Sound Effect ก็เท่านี้นะครับตัวอื่นก็เอามาใส่ในเลเยอร์เดียวกันอย่างนี้ได้นะครับ Sound Effect อยากใส่ตรงไหนก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ